สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุสุขนลูกชาแนลครับมีตำบกหุ่งครับกับปลาซิวทะเลครับหอมต้มไข่ครับข้าวเหนียวห่อนเลยครับข้าวเหนียวห่อนเลยครับพักหลายๆเลยครับผักกินกันครับพี่น้องป้องปลายสุขุสุขน